1000 sentences เล่มนี้นะครับ 1,000 ประโยคภาษาอังกฤษนะครับคุณสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ EnglishbyChris.com ก็ได้หรือทักแอดไลน์ ID @EnglishbyChris นะครับการทำอาหาร cooking คุณทำอาหารเก่งไหม Are you good at cooking? Are you good at cooking? หั่นมันฝรั่งเป็นลูกเต๋าเล็กๆ Cut the potato into small cubes. Cut the potato into small cubes. ขูดชีสและโรยข้างบน Grate some cheese and sprinkle on top. Grate some cheese and sprinkle on top. คุณอยากลองชิมไหม Would you like to have a taste? Would you like to have a taste? ตีไข่3 ใบและเติมเกลือยิบหนึ่ง Whisk 3 eggs and add a pinch of salt. Whisk 3 eggs and add a pinch of salt. เอาน้ำเชื่อมเทเข้าไป2 ช้อนโต๊ะ Pour in 2 tablespoons of syrup. Pour in 2 tablespoons of syrup. คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอย่างละเอียด Stir the ingredients until well blended together. Stir the ingredients until well blended together. ผัดไก่ก่อนจากนั้นปรุงรส Fry the chicken first, then season. Fry the chicken first, then season. มันใช้เวลา10 นาทีที่จะต้มไข่ It takes 10 minutes to boil an egg. It takes 10 minutes to boil an egg. อบเค้กในเตาอบที่180 องศาเป็นเวลา20 นาที Bake the cake in the oven for 20 minutes at 180 degrees. Bake the cake in the oven for 20 minutes at 180 degrees. ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากจะช่วยสนับสนุนอุดหนุนผลงานของผมในช่องนี้ขอแนะนำวิธีต่างๆต่อไปนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ share subscribe comment และถ้าสนใจเรียนคลิปวิดีโอเฉพาะสมาชิกเท่านั้นสามารถกดปุ่มสมัครข้างล่างเพื่อสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ได้เลยครับส่วนใครที่สนใจเรียนตัวกับผมสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ @lineid @EnglishbyChris สุดท้ายขอแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ EnglishbyChris.com เพื่อดูรายละเอียดของคอร์สออนไลน์ต่างๆและหลักสูตรหนังสือมากมายของผมนะครับขอบคุณทุกคนล่วงหน้าที่ช่วยสนับสนุนผมนะครับ Thank you